ก็ก็จะใกล้เริ่มฤดูฝนนะฝนก็จะตกอย่างนี้แหละเริ่มคราวนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาสาฬหบุรมีบูชาก็วันที่เราคงจะทราบกันว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเป็นครั้งแรกที่ป่ายสิปัตนามฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีการแสดงธรรมในครั้งแรกทำให้พระรัตนตรัยนั้นสมบูรณ์แล้วในโลกคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะการแสดงธรรมในครั้งแรกนี้เนี่ยเกิดพระสงฆ์ขึ้นองค์แรกนะของโลกก็คือท่านพระอัญญาโกฏัญญะซึ่งพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งมีพระอัญญาโกฏัญญะเป็นหัวหน้าเนี่ยได้ติดตามพระพุทธเจ้ามานานแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้านี่ทรงประสูติพระเจ้าสุโธทนะก็ได้เชิญพราหมณ์108เข้าไปในพระราชวังหนึ่งในพราหมณ์108นั้นก็มีท่านโกฏัญญพราหมณ์สมัยนั้นก็เป็นพราหมณ์หนุ่มเข้าไปพยากรณ์พราหมณ์107พราหมณ์เนี่ยก็ทำนายเป็นสองในคือถ้าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกแต่ถ้าเกิดว่าถ้าครองราชสมบัติจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดินี้ก็จะมีบุญญาธิการมากนะจะมีขอบเขตของอาณาจักรที่จะเผยแผ่บารมีออกไปนั้นไปจดคาบสมุทรทั้งสี่ทีเดียวในมหาสมุทรทั้งสี่นั่นก็จะมีช้างแก้วจากแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วนางแก้วคือครบทั้งหมดเลยบารมีพระมหาจักรพรรดินี่มากพราหมณ์107พราหมณ์ก็ทำนายเป็นสองในแต่มีโกฏัญญพราหมณ์เป็นพราหมณ์หนุ่มที่พยากรณ์เป็นในเดียวก็คงจะด้วยวาสนาบารมีของท่านที่ทำมานานแล้วเห็นว่าพระโพธิสัตว์เจ้านี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนจึงคอยฟังข่าวอยู่เมื่อพระพุทธเจ้าสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ได้ออกบวชนั้นจึงได้ติดตามพร้อมทั้งไปชักชวนลูกของพราหมณ์107พราหมณ์นั่นแหละก็มีท่านวัปปะมหานามะภัทยอัสสชิพราหมณ์ติดตามไปด้วยพระพราหมณ์107นั้นก็เรียกว่าชราไปแล้วก็ได้ส่งลูกได้ติดตามกับท่านโกฏัญญพราหมณ์มาตามอุปถากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาณถ้ำดงคัสสลิสมัยนี้ก็ยังดูวิเวกเลยสมัยก่อนเป็นป่าเป็นเขาห่างไกลจากชาวบ้านมากทีเดียวมีความสงบสงัดมากพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมสัตว์ก็บำเพ็ญบารมีที่นั่นก็เห็นบุพนิมิตมากมายมีใจความว่านะในศาสนาของพระองค์นี้ก็จะมีพระมหากษัตริย์อำมาตย์ก็ดีถ้าเป็นประชาชนทั้งหลายก็ดีเนี่ยก็จะมาเข้ามานับถือหรือเลื่อมใสในพระองค์และพระองค์จะมีเอกลาภมากมายแต่พระองค์นั้นก็จะไม่ติดในเอกลาภนี้นะอยู่ในเอกลาภนะพระองค์ก็มีบุพนิมิตมีนิมิตปรากฏขึ้นนี้ต่อมาพระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างไรนะก็ไม่สามารถสำเร็จได้เราจึงคงได้ยินได้ฟังกันแล้วว่านะก็มีนิมิตปรากฏขึ้นมาแล้วเป็นเหมือนกับว่าเสียงพิณที่ตึงเกินไปหย่อนเกินไปนะก็ไม่ไพเราะต้องกลางๆพระพุทธเจ้าเราพิจารณาเช่นนั้นน่ะก็กลับมาเสวยพระกยาหารพราหมณ์ทั้งห้าท่านมีโกฏัญญะเป็นหัวหน้าก็คงเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคงจะไม่สำเร็จทำอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนแล้วจึงได้หลีกเล่นไปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีก็ห่างจากกรุงราชคฤห์แคว้นมคธตรงนี้ก็ประมาณ280กิโลถ้าพระพุทธเจ้าดำเนินก็ประมาณ10 วันนี่เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยได้
กลับมาเสวยพระกยาหารใหม่นะต่อมานะพระองค์ก็เดินมาที่ใกล้กับบ้านนางสุชาดาพระองค์นั่งประทับอยู่ในใต้ต้นไทรนะแล้วอัชปรนิโคตเป็นต้นไทรที่มีแพะนะคนเลี้ยงแพะเขาเลี้ยงแพะอยู่บริเวณนั้นแหละอันนี้นางสุชาดานี่กลับมาบ้านนะกลับมาบ้านเมื่อกลับมาบ้านแล้วก็เคยบวงสรวงเหล่าเทวดาวัฒนางมีบุตรนะก็จะมาแก้นะจะมาถวายเทวดาไว้งั้นแหละก็ได้นำข้าวมัทุปายาตนะใส่ถาดทองคำเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าของเรามีผิวพรรณวรรณะผ่องใสมากคงจะเป็นเทวดาแล้วนะก็ได้มาถวายข้าวมัทุปายาตนั้นนางก็บอกว่าความปรารถนาของนางเนี่ยสำเร็จแล้วนะขอให้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสำเร็จความปรารถนาด้วยพระพุทธเจ้าเราได้เสวยข้าวมัทุปายาตอันเป็นข้าวเต็มไปด้วยวิตามินทั้งหลายเนี่ยนะ49 คำแล้วก็มาที่ริมแม่น้ำนะริมแม่น้ำคราวนี้พระองค์ก็ได้มาอธิษฐานริมแม่น้ำที่เนรัญชลานี่แหละนะพระองค์ก็มาอธิษฐานละมาอธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขอให้ถาดได้ลอยทวนกระแสน้ำถาดทองคำก็ลอยทวนกระแสน้ำแล้วก็จมลงนะตรงข้ามกับที่พระองค์จะตรัสรู้คือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พอดีพระองค์เมื่อฉันพระทหารเสร็จเรียบร้อยก็เลยเดินข้ามฝั่งแม่น้ำนะเดินข้ามฝั่งแม่น้ำไปมาประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นสหชาติเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าของเราก็มีนางพิมพายโสธรานะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์นะต้นอัสสพฤกษ์แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิม้ากันทกะพระอานนท์นะแล้วก็นายชนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นศาสตร์ชาติแล้วจะมีการุทายีอมาตย์อีกคนหนึ่งเป็นศาสตร์ชาติคือเกิดร่วมกันเกิดพร้อมกันเมื่อพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนั่งประทับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยหันไปทิศไหนก็รู้สึกว่าไม่สมควรแต่เมื่อหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็เห็นว่าตรงนี้เหมาะสมได้บำเพ็ญปฏิบัติเข้าฌาน4สมาบัติ8แล้วก็ทรงพิจารณาบุพเพนิวาสานุสติญาณก็เกิดขึ้นคือญาณที่สำคัญระลึกชาติได้เราอาจจะสงสัยว่าชาติอดีตมีไหมพระพุทธเจ้าก็เป็นสักขีพยานได้แล้วว่าพระองค์ทรงระลึกชาติได้ไม่มีกำหนดระลึกชาติของพระองค์ก็ได้ระลึกชาติของบุคคลอื่นก็ได้ไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นนะแล้วก็พอยามที่2ก็ประมาณ4 ทุ่มไปตี 2ยถากมุตตายานปรากฏขึ้นคือรู้ว่าคนเรานี่มาเกิดมีสุขมีทุกข์เพราะกรรมอะไรสัตว์ทั้งหลายก็ดีไปเกิดเพราะกรรมอะไรหรือเวียนว่ายตายเกิดที่เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินี้เพราะกรรมอะไรให้ผลก็ทรงรู้แจ้งแต่ยังไม่สามารถที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้พอช่วงตี 2ไปจึงมาพิจารณาปฏิจจสมุปบาทธรรมตั้งแต่อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารไปจนถึงว่าชาติเป็นปัจจัยเกิดชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปาญาตพอรุ่งอรุณใหม่ขึ้นมาพระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วคราวนี้พระองค์ก็เสวยวิมุตติสุขถึง49 วันใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์บ้างเดินจงกรมที่รัตนจงกรมเจดีย์บ้างนะไปพิจารณาอภิธรรมบ้างยืนมาเพ่งมองดูใต้ต้นที่พระองค์ตรัสรู้บ้างไปที่สามุจลินก็ดีแล้วไปที่ต้นจิกแล้วก็มาที่ต้นอชปารานิโคตนะพระองค์ก็เรียกว่าได้เสวยวิมุตติสุขอยู่ในสถานที่แต่ละแห่งนี้รวมกันแล้ว49 วันแล้วก็ทรงเพ่งด้วยญาณว่าคณะใดบ้างที่จะสามารถเข้าใจในธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ละเอียดสุขุมนี้ได้ก็ปรากฏว่า
ท่านอาราลดาบทอุทกดาบทนี้มีสติปัญญามีบารมีญาณที่จะรับรู้ได้แต่ว่าท่านได้แตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วไปเกิดเป็นพรหมโลกแล้วนะไม่สามารถที่จะรับรู้คำบรรยายธรรมะได้ก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะบรรลุเป็นความเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินี้พระองค์เล็งต่อไปเห็นพระปัญจวัคคีย์นี่มีบารมีเต็มจึงได้ทรงดำเนินนะตั้งแต่วัดตำบลขยาแต่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยไปที่ป่าย10 ปัตนรฤกทายวันเนี่ยนะประมาณ10 วันนะเดินทางไปวันหนึ่งก็ประมาณ10 กิโลเนี่ย20 กิโลเนี่ยนะพระองค์ทรงดำเนินไปเนี่ยจนไปถึงแล้วพระปัญจวัคคีย์นี่เมื่อพระพุทธเจ้าที่เจ้าคันธีสถูปมีสถูปปัจจุบันนี้ยังมีหลักฐานอยู่ก็พากันหลีกหนีพระพุทธเจ้าไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันซึ่งไม่ไกลนักละป่าอิสิก็คือป่าที่ฤาษีปัตนะก็คือป่านี่แหละมฤคะก็คือกวางเนื้อทายะก็คือการให้ทานวันณวันก็คือป่านั่นเองเป็นสถานที่ที่ให้อภัยนะของกวางของเนื้อทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้พวกฤาษีนักบวชก็จะมาบำเพ็ญตบะบารมีซึ่งก็มีเรื่องเล่ามากมายในป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยสมัยพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นกวางมีกายดั่งทองคำนะพระเทวทัตก็เป็นกวางเหมือนกันนะเป็นกวางเหมือนกันและพระราชาในกรุงพาราณสีนี้นะก็ปกติจะล่ากวางเป็นประจำกวางก็มีความหวาดกลัวเป็นอันมากแต่มาสมัยหนึ่งนั้นน่ะกวางก็เลยมาประชุมกันว่าเราควรจะส่งกวางเนี่ยไปให้เจ้ากรุงพาราณสีเวลา1 ตัวจะดีกว่าต่อมาก็มาถึงเวรของกวางซึ่งเป็นภรรยาของกวางพระเทวทัตนั่นแหละกำลังมีท้องด้วยนางก็ได้รักตัวเองก็เลยมาปรึกษากับพระพุทธเจ้าเอาเป็นกวางสีทองพระเจ้าก็สงสารก็เลยเสียสละชีวิตเดินไปด้วยความองอาจเข้าไปในเมืองแล้วก็เอาคอนี่ขึ้นเขียงเลยนะให้พระเจ้ากรุงพาราณสีเนี่ยจะฆ่าก็ฆ่าได้เลยไม่สะทกสะท้านในชีวิตเจ้ากรุงพาราณสีนี่ตกพระทัยตกใจว่ากวางนี่นะมีรูปร่างงดงามมากทีเดียวแถมยังไม่กลัวกับความตายอีกด้วยเดินเข้ามารับโทษเช่นนี้เกิดความสะดุ้งกลัวก็เลยไม่ทำร้ายตั้งแต่นั้นเลยประกาศให้ในป่าอิสิปตนนี้แหละเป็นที่ให้อภัยห้ามคนที่จะมาล่ากวางล่าเนื้อเป็นที่บำเพ็ญตบะของฤาษีชีไพรทั้งหลายมาบำเพ็ญที่นี่อันนี้พระพุทธเจ้านี่นะก็เคยเป็นพญากวางทองอยู่ที่นี่แหละสมัยนี้ก็มีกวางมากมายแต่ไม่มีกวางทองละอันนี้พระพุทธเจ้าเสด็จมาก็มาโปรดพระปัญจวัคคีย์เทศโปรดใจความที่สำคัญก็คือว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมจะดับไปเป็นธรรมดายังพระโกฏัญญะได้บรรลุซึ่งคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลในพุทธศาสนาองค์แรกเพราะฉะนั้นสถานที่นี้จึงพระพุทธเจ้าเทศแล้วทำให้พระรัตนตรัยสมบูรณ์แล้วในโลกนะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเทศครั้งแรกพระรัตนตรัยก็สมบูรณ์ด้วยน่าจะมาครบบรรจบในวันพรุ่งนี้แหละวันนี้อาตมาก็ได้พูดให้โดยย่อๆว่ามีความสำคัญอย่างไรเมื่อพวกเราควรจะมาพิจารณาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นต้องดับไปเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อะไรสิ่งใดมาแล้วมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปจะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญสุขนินทาทุกข์เป็นของคู่กันไปนะให้เราก็พิจารณาอย่างนี้แหละเราจะได้เข้าใจความเป็นจริงเราจะได้เข้าใจในธรรมะนะให้เรามีธรรมะในใจก็วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาสร้างคุณงามความดีก็ขออานิสงส์แห่งการสร้างความดีของเรานี้เป็นปัจจัยให้พวกเรานั้นถึงพร้อมด้วยอายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกการทุกท่านเถิด